สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เลคุสกิ ครับวันนี้เราเป็นเทปพิเศษเป็นช่วงของ Home Room Home เล่ ก็โฮมรูมนะครับแล้วก็ห่างหายกันไปนานเลย ใช่ ซึ่งครั้งนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ อีเวนต์พิเศษของปีนี้กัน ใช่เป็นอีเวนต์ใหญ่ด้วยนะ ซึ่งจัดปีละครั้งซึ่งปีนี้ก็จัด ใส่ ที่ เสื้อมาไม่ได้ใบเลยนะ ใส่เสื้อมา จัดที่โตเกียว โตเกียว ใช่ ครั เป็ บ นโกเฟสนั่นเองโกเฟส2026 ที่โตเกียว เกี่ยว นะครับ ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆมันมีทั้งหมด3 สาม ที่ด้วยกัน ประเทศ สามประเทศ ใช่ มีไหน ซึ่ง บ้างครับ ซึ่งนอกเหนือจากโตเกียวก็จะมีที่อเมริกาด้วย อเมริกา แล้วก็เดนมาร์ก เดนมาร์ก ปีนี้ก็จัด อืม 3 ที่นะครับ อืม ซึ่งก็จะจัดโตเกียวก่อนแล้วก็อีก2ประเทศก็ตามมา เลย ทีหลัง แล้วสุดท้ายก็เป็นรอบ global ที่ทุกประเทศเล่นพร้อมกันก็ เล่น คื พร้ อ อมกัน 12 กรกฎาคมนะครับอันเนี้ยรอรุ้นกันได้เลย ซึ่งการที่เราจะไปเล่นที่ประเทศอื่นได้เนี่ยอย่างรอบเนี้ยกลุ่มเราก็จะไปที่ญี่ปุ่นกัน ญี่ปุ่นนะครับ ที่โตเกียวนะครับ ครับ แน่นอนว่าเราต้องมีการเตรียมตัวกันนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยต้องมีเรื่องของตั๋วอีเวนต์ก่อนนะครับตั๋วอีเวนต์แล้วก็ตั๋วเครื่องบินบ้านพักนะครับมาดูตั๋วอีเวนต์กันว่าเป็นยังไงบ้างตั๋วอีเวนต์นะครับมันจะเปิดรอบเรียกว่า early bird นะครับขายก่อนตั้งแต่ประมาณมีนา มีนา อืม ตั้งต้นมีนาต้นปี ป แล้ว ระมาณต้นปี ใช่ นะครับ อ่ามี มีนาเป็น early bird นะครับราคาจะถูกกว่าปกตินะครับเพียงแต่ว่าปีเนี้ยจะแปลกกว่าปีอื่นเนื่องจากว่ามันเพิ่งมีการเปลี่ยนผู้ดูแลของเนตินะครับทำให้เวลาที่เปิดขายตั๋วเนี่ยจะเริ่มมาขายประมาณตีสามนะครับปกติประมาณทุ่มหนึ่ง อ่า แต่เริ่มตีสาม ซึ่ง ครา ถ้าว เกิด เนี้ย เทียบกับปีก่อนเขาขายประมาณ1 ทุ่ม 1 ทุ่ม ปี ใช่ นี้ ครับ คือเท้า ตี ตู สาม เลย กลายเป็นว่าอย่างพวกเรานะครับก็ไปด้วยกันประมาณ10 คนนะครับก็ไปอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันหมดเลย10 คน แล้วก็แบ่งทีมกันว่าเอ๊ะเนื่องจาก1 คนเนี่ยสามารถซื้อให้เพื่อนได้3 คนด้วยเราก็เลยแบ่งกันว่าโอเคนั้นเราจัดกลุ่มประมาณ 3-4 คนจะได้เผื่อใครซื้อไม่ทันจะได้จองให้กันนะครับเริ่มตั้งปลุกเลยนะครับประมาณตี 2:30กับตี 3ต้องตื่นกันละทุกคนก็โทรปลุกกันตี 3ปุ๊บเว็บเข้าไม่ได้ล่มก่อน ใช่ สักพักก็ อุปสรรคแรก ใช่พอเข้าได้ปุ๊บคนต้องรีบจองไปเลยครับเพราะว่ามันจะมีเวลาให้แบบจริงมันเวลามันไม่จำกัดแหละแต่ว่าจำนวนตั๋วมันจำกัดนะครับพอจองปุ๊บแต่เริ่มมาเลยมาให้เลือกเรื่องของวันเวลาแล้วก็รอบของการเข้าสวนก่อนนะคล้ายๆที่เราเล่นประเทศไทยที่เรื่องของซาฟารี Safari ที่ไทยครับก็คือต้องซื้อบัตรหลักก่อนนะครับเลือกมา1 วัน 1 รอบแล้วก็ที่เหลือก็เป็นแอดออนตรงที่หลังได้นะครับแต่อุปสรรคบางคนจะช้าเรื่องของตอนจ่ายตังค์บางทีแบบกดไม่ผ่านนู่นนี่นั่น อืม แต่พอผ่านแล้วก็สะดวกเลยนะครับแต่ว่าประมาณไม่เกิน15 ทีก็เต็มแล้ว เร็วมาก early bird นะ15 ที ขาย เต็ม หมด แล้ว ไวมาก อันนี้คือทั่วโลกนะครับ ทั่วโลก เต็มหมดแล้วนะครับมีในกลุ่มประมาณ2 คนก็ซื้อไม่ทันเนื่องจากตัวมันเต็มมีอุปสรรคนิดหน่อยติดเรื่องของสัญญาณช้าเน็ตช้าบัตรตัดไม่ผ่านนะสุดท้ายก็มาเก็บตกซื้ออีกทีเป็นรอบถัดมาที่เป็นประมาณเมษาแต่ก็เหมือนกันประมาณตี 4 ตี 5แป๊บเดียวก็เต็มเหมือนกันนะครับแต่เขาโชคดีที่ซื้อทันกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายรอบใช่ไหมไอตัวโกเฟสเข้าสวนอันเนี้ยมันมีหลายร ใช่ อบ มันมี ใช่ 4 วันด้วยกัน 4 วัน 29พฤษภาถึ เช้าง 1 มิถุนาย จ น ริงๆมันแบ่งด้วยนะเช้าบ่าย ใช่ เช้าบ่ายใช่ อ่าร อบเช้ามันก็จะตั้งแต่ 10 โมง เช้า ถึงบ่าย ถึงบ่าย 2 อืม ส่วนรอบบ่ายก็จะกี่โมงนะ4 โมงเย็น 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มเลย อ่า เรียกว่ารอบเย็นดีกว่า ใช่ ถึง2 ทุ่มซึ่งก็ในรอบเย็นก็ถือว่าดึกมากเลยนะ ถือว่าดึก ต้องเตรียมอาหารเตรียมอะไรไปกินระหว่างเล่นด้วยนะเพราะว่ามันตรงกับมื้อเย็นนะ มื้อเย็น เนาะ ใช่ ตอนกลางวันก็ตรงกับมื้อกลางวันด้วย แล้วก็จริงขึ้นกับเราแหละว่าอยากเล่นเมื่อไหร่แต่จริงรอบเย็นเรามองว่าบางทีมันค่ำๆการเดินไกลมันอาจจะแบบไม่ค่อยเซฟสำหรับเราด้วย ใช่ เอากลางวันดีกว่า เราก็เลยเลือกกลางวัน แต่กลางวันบางคนก็บอกมันไม่ร้อนเหรอมันมีช่วงเที่ยงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความ แต่ ทรง ว่า แต่ละ เนี้ย คนเลย มองว่ากลางวันมันดีนะแบบมันได้เห็นแบบบรรยากาศ บรรยากาศ ในสวน รอบๆ แล้วเขา เนี่ย มีพวกแบบประดับตกแต่งสวนเป็นทีมต่าง อ่า ๆมันน่าจะแบบว่าถ่ายรูปออกมาสวย แล้วพวกพี่ๆล่ะถามหน่อยว่า แล้วราคาพวกบัตรหรือพวกการเข้าสวนเนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่บ้าง มันจะราคาประมาณตีเป็นเงินไทยนะ600 กว่าบาทประมาณเกือบ700 อันนี้เรา early bird early bird นะ อ่า แต่ว่าถ้าเกิดมาซื้อในราคาปกติมันจะประมาณเท่าไหร่ แพง นะ ไปประมาณ100 นึง แพงกว่าประมาณ100 ประมาณ100 700-800ประมาณนี้ แล้วก็มีบัตรแอดออนอีก แล้วก็มีบัตรแอนออน ใช่ อย่างเช่นอะไรนะมีฟักไข่ มีฟักไข่กับตีบอส ตีบอส อืม ซึ่งข้อดีของมันก็คืออย่างฟักไข่เนี่ยมันก็จะได้พวกสตาร์ดัคพวกXP เพิ่ม XP เพิ่ม ลดระยะด้วย ได้ลดระยะฟักไข่ด้วย ส่วนอีกอันนึงตีบอสได้อะไรนะ ได้อะไรอ่ะ มีบัตรที่พิเศษดีๆคือแบบ บัตร มี ตีบอสเพิ่ม บัตรส้ม18 ใบต่อวัน โอ้ ต่อวันเลยนะ ใช่ แล้วก็มีพวกแบบได้ XP ได้ XP เพิ่มได้ Starduck Candy เพิ่มได้เพิ่มตอนตีบอสแล้วก็ แล้วก็ปีนี้มีพิเศษว่าคือทุกปีมันต้องซื้อบัตรหลักก่อนคือไม่ได้ซื้อบัตรแอนนอนที่เป็นซิตี้ได้ แต่รอบเนี้ยใครซื้อบัตรหลักไม่ทันสามารถซื้อซิตี้เล่นได้เพียงแต่ไม่ได้เข้าไปในส่วนแค่นั้นเอง บางคนอาจจะไม่เข้าใจสมมติว่าเลซื้อบัตรเข้าสวนไม่ทัน อือหือ อย่างปีที่แล้วคือไม่สามารถซื้ออะไรเพิ่มได้เลย อ่า ก็คือเหมือนกับอดเล่นไปเลย แต่ปีนี้มันเขาเปลี่ยนก็คือถึงแม้ว่าเลจะซื้อบัตรเข้าสวนไม่ทัน
แต่ก็ยังสามารถซื้อบัตรที่แบบเล่นในเมือง อ่า ได้ก็ดีนะ อ่า ดีเหมือนน ก็ดีใช่ ก็ถือ หรือคนที่ซื้อบัตรหลักอย่างเช่นมันเริ่ม29ครับจริงๆบัตรซิตี้เนี่ยซื้อตั้งแต่28เลยคนที่ซื้อบัตรหลักอะไรเงี้ยครับหรือคนยังไม่ซื้อเนี่ยก็เริ่มซื้อซิตี้ตั้งแต่28เลยก็ได้ก็ได้ตีบอสได้ฉากหลังอาชีพรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ ใช่ เพียงแต่แค่ไม่ได้ตัวพิเศษที่อยู่ในส่วน ในส่ เท่า วน นั้นเอง จะไม่มี ด้ เควสพิเศษ ไม่มีเควส เพราะจริงในสวนมันค่อนข้างน่าตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่า ใช่ สวนเราไปอาจจะโล่งๆพอถึงเวลาปุ๊บพรึบมาทั้งเสาแล้วยิงเทียบเล จะ ย มีสาวมียิมพิ ม่ เศ อน ษ เฟส เต็มเลย ใช่หลังจากที่เราคุยเรื่องค่าตั๋วทางเข้าเรียบร้อยแล้วเนาะเรามาคุยกันเรื่องค่าที่พักค่าเครื่องบินกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะประมาณเท่าไหร่ ก็ที่เราไปเนี่ยกลุ่มใหญ่เนาะประมาณ10 คนนะ 10 ค ค รั น บซึ่งตอนเราจองเนี่ยเราก็จองของสายการบิน ANA ซึ่ง ใช่ ตอนนั้นเราก็จองได้ถือว่าได้ราคาโอเคเลย ไปกลับประมาณ 15,000 ประมาณ 15,000 บาท อืม ซึ่งแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยด้วยมีภาวะสงครามเกิดขึ้น หลายๆอย่าง ราคาน้ำมัน ค่าน้ำมันแพงขึ้น ค่าใช้จ่าย ตอนนี้ปรากฏว่าค่าตั๋วเครื่องบินเนี้ยมันแพงมากๆเลย มันโดดขึ้นมา2 เท่าอ่ะประมาณแบบ30,000แล้วอ่ะมันก็อาจจะเพิ่มไปเรื่อยๆรวมถึงมีเพื่อนๆบางคนที่ซื้อสายการบินอื่นที่เป็นโลคอสก็โดนแคนเซิล ใช่ โดนย้ายวันก็มีนะ อ่า ซึ่งอันนี้ก็แบบเราก็ต้องลุ้นว่าเราจะโดน จะโดนหรือเปล่าไปหวังไม่โดนหรอก น่า คิด จะ ว่าน่า ใกล้ จะไม่ แล้ว โดน ไม่ เพราะว่า ไม่โดน เรา แล้ว ไปก็แบบจะเป็นแบบ full service นะ ก็ ใช่ ลุ้นกันว่า อย่าไปพูดอย่าไปพูด คงไม่โดนอะไร แล้วก็การจองตั๋วเครื่องบินนะครับคนจองไปกลับด้วยสายการบินเดียวกันราคาจะถูกกว่า จะดีกว่า บางคนจองแยกเนี่ยกลายเป็นราคาแบบดีดไปเลยครับอย่างเช่นบางคนมีไมล์อยู่สามารถไปแลกไมล์เป็นค่าตั๋วขาไปถูกหน่อย อืม พอขากลับจะซื้อแบบเที่ยวเดียวโอ้โหราคาแพงพอกับซื้อไปกลับเลยเพราะฉะนั้นควรซื้อไปกลับทีเดียวน่าจะคุ้มกว่า เมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องค่าเครื่องบินไปแล้วเนาะงั้นเรามาคุยเรื่องค่าที่พักกันบ้างดีกว่า ค่าที่พักเนื่องจากว่าเราไปกลุ่มใหญ่ อ่า เราก็เลยจองแบบบ้านพักหลังนึงแล้วก็แบบพักด้วยกันหมดเลย10 คนกลุ่มเรา 10 10 คน คน ใช่ ซึ่งโดยเฉลี่ยหารออกมาแล้วว่าก็ค่อนข้างราคาถูกเลย อืม ประมาณก็ตกประมาณเกือบ ประมาณ 4,000อ่ะประมาณ อ่า ตีกลมๆว่า ซื้อไป 4,000 4,000กัน 4,000นี่คือต่อคนต่อ อ่า 7 วัน 6 คืน คืน เจ็ด 6 คืน อืม ซึ่งถือว่าถูกมากเพราะว่าหารกัน ถ้าเกิดถามว่าค่าที่พักเนี่ยแต่ละคนอ่ะก็จะมีงบไม่เท่ากันเนาะอย่างบางคนอ่ะอาจจะไปแค่แบบไป2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะพักสไตล์แบบโรงแรมไปเลย อืม แคปซูลอะไรก็แล้วแต่ที่เราสะดวกนะ ซึ่งถ้าเกิดยิ่งอยู่ในเมืองอ่ะก็ยิ่งแพงเนาะ ใช่ แต่ของเราอ่ะอยู่ เราออกมาข้างนอกไกลอยู่นะ นอกเมืองอยู่ไกลอยู่ อ่า ก็จะราคาค่อนข้างถูก อ่ะก็อยู่ที่งบของเพื่อน จ แต่ละ ริ ค ง น ๆถือว่าก็อาจจะไม่ไกลมากประมาณแบบ20 นาทีเข้าเมืองเลย อ่า แล้วอยู่ใกล้รถไฟฟ้าด้วย ใช่ ใช่อยู่ ไม่ใส่ อยู่ใกล้รถไฟฟ้าใช่ ก็ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะของเรา ใช่ เข้าเมือง ก็อารมณ์เหมือนถ้าเราอยู่กรุงเทพก็มองว่าอยู่วงเวียนใหญ่แล้วเข้ามาสยามอะไรเงี้ยครับมันก็มองว่าแบบไม่ได้ ใช่ อาจจะไม่ได้ไกลมากกลุ่มเราเองก็มองเรื่องบ้านพักที่อยู่ในเมืองแล้วเหมือนกันแต่ว่าบางจุดเนี่ยมันเหมือนว่าพวกอาหารการกินหรือราคาน่ะไม่ค่อยตอบโจทย์เราคือแบบราคาจะสูงไปแล้วพอมาแคบอีกหน่อยนึงราคาถูกลงแต่ว่าพวกแบบร้านค้าอาหารข้างๆอะแทบไม่มีเลย ใช่ เจอแบบเราเจอเป็นดับเพลิงอะไรก็แบบเฮ้ยแล้วจะเดินกันยังไง สุดท้ายก็มาที่เนี่ยใกล้ทั้งโรงเรียนอาหารเยอะมากศูนย์การค้าก็ใกล้ ใกล้ห้างเนาะ ใช่ ใช่ ซุปเปอร์ ใกล้ มาร์ แบ เก็ต บมีร้านอาหารเยอะแยะเลยใกล้ๆแถ ใช่ วที่ ใช่ บ้าน เลยแบบค่อนข้างตอบโจทย์ร้านหนังสือเลยก็เล็งไว้เยอะเลย มีแหล่งช้อปปิ้งใกล้ๆบ้านเยอะเลย ถือว่าตอบโจทย์ มีออนเซ็นด้วย อย่าพูดไม่คิด ไม่คุยอะไรไม่คุย มีอ เรื่ อ อน ง เซ็ นี้ นด้วยครับมีออนเซ็นด้วยจะแกล้งพูดเมื่อกี้จะพูดเหรอ งั้นเดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องค่าเดินทางกันบ้างดีกว่า ราคาแพงมากไหม นี่ก็คือเป็นการเดินทางภายในญี่ปุ่นแล้วเนาะ อ่ะญี่ปุ่น รถไฟฟ้าในพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวเยอะนะหลายที่มันจะมีตั๋วแบบแพ็กเกจแบบ ใช่ เหมา แบบเหมา อ่ะ 3 วัน 5 วัน มันมีหลายมันจะมีแล้วแต่ช่วงเนาะ ใช่ ใช่อย่างครั้งเนี้ยเราก็จองไว้แล้วต้องจองล่วงหน้า ซึ่งมันเป็นตั๋วแบบเหมา3 วัน อืม จะนั่งกี่รอบไปไหนก็ได้ เป็นบัตรใต้ แต่ ดิน ว่า เนาะ เฉพาะใต้ดิน อ่า ก็เท่าไหร่นะประมาณ 315 บาท 315 บาทนี่เนี่ยถูกซึ่งถูกมากเลย3 วัน 3 วัน 315ก็ตกวันละ100 กว่าบาทนิด ใช่ ๆเราจะนั่งแบบลิมิเต็ดเลยนะไปไหนก็ได้ ซื้อบัตรแบบเหมาแล้วก็แพลนว่าไอ้3 วันเนี้ยเราน่าจะเล่นภายในโตเกียวกันนะครับจะได้ใช้บัตรให้คุ้มแล้วเดี๋ยววันอื่นเนี่ยค่อยมาดูกันว่าเดย์จะพาไปที่ไหน ใช่ เพราะว่าบางวันอ่ะเราก็จะไปล่าฝาท่อต่างจังหวัดด้วยนะ อ่า เราสามารถติดตามได้ในอนาคต ใช่ถ่ายแน่นอนถ่ายแน่นอน จริงๆต้องบอกว่าการที่เราไปเล่นโกเฟกเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจจะไปเล่นเกมเดียวด้วย ใช่ เรามีแผนไปเที่ยวด้วย ไปเที่ยวด้ ใช่ จริงๆครึ่งเรียกว่าเกินครึ่งก็ได้ที่ไปเที่ยวกัน ใช่ ไปทั้งทะเลภูเขาวัดเราไปเยอะมาก ใช่ นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเลจะพาไปที่ไหนบ้าง ใช่แล้วก็ไปกินอะไรด้วยเราก็ไปตามล่าหาของกินอร่อยๆที่ญี่ ส ปุ่ นุกแน่นอน รอดูเลออนเซ็นด้วย ไม่ได้เขาไม่ให้ถ่าย ไม่ได้ ออน ไม่ เซ็ ได้ น แซวเลย แซว แซว แล้วปีที่แล้วนะครับเราก็ไปเล่นโกเฟที่โอซาก้ากันด้วย ใช่ ถูกไหม ใช่ แล้วก็เจอเพื่อนใหม่ๆที่เยอะเลย ใช่ และหนึ่งในนั้นวันนี้ก็จะมาเป็นแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับ แล้ว นั่นก็คือ ใครเอ่ย ฮารุ จ้าเจอเลยครับแบบนั่งเลย อ่า สวัสดีครับฮารุครับวันนี้เรามาเป็นแพ็กเกจเสื้อเลยนะเนี่ย ใช่เป็นมิวทูทั้ง4 คนเลย สี่ ใช่ คน จากญี่ปุ่นนะครับ สปอย โอ มา ซาก เล ก้าย เมื่อปีที่แล้วเนาะเราซื้อที่นั่นซึ่งตอนนี้น่าจะหาซื้อไม่ได้ละ น่าจะ ไม่จะว่า หมดละขายหมดละ ใช่ พอดีว่าฮารุเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไปญี่ปุ่นบ่อยมากเลย อืม แล้วก็ได้ไปเล่นอีเวนต์ต่างๆ ที่ญี่ปุ่นอย่างเช่นแบบ
โกเฟสโกทัวร์โกวาย อันนี้คือเราต้องพูดญี่ปุ่นกับเขาปะเขาเป็นคนไทยหรือว่า ไม่ใช่ เป็นคนยังไง พูด อัน ภา นี้ ษา นะ ไทย อันนี้มันต้องโพสต์นั่นเอง พูดภาษาไทยได้ อ๋อภาษาไทยได้ ได้ เกือบแล้วกำลังคิดว่าต้องพูดญี่ปุ่นหรือเปล่ามีซอมแค่ชุกุบุสึ ใจแอนซูนิโอ อาริ โออิชิเดสกะ โออิชิเดส อร่อยมากๆเลย จากประสบการณ์ปีที่แล้วอย่างปีที่แล้วเนาะไปโกเฟสโอซาก้า อ่า เป็นไงบ้างสนุกไหมแบบความรู้สึกเป็น ความ ไง รู้สึกเป็นไง โกเฟสโอซาก้าเนี่ยก็เป็นโกเฟสครั้งที่2เนาะที่ได้ลองไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นคือจะต้องบอกก่อนว่าการไปโกเฟสเนี่ยลองไปครั้งแรกตอนปี 2024 ที่เซนได ออกเซนไดเคยไปเซนไดมาแล้ว ใช่เคยไปเซนไดมาก่อน ตอนนั้นนะเป็นการตัดสินใจไปเที่ยวญี่ปุ่นคนเดียวเพื่อไปเล่นเกมโดยเฉพาะเลย แล้วก็แบบพอเจอบรรยากาศปุ๊บโอ้โหติดใจตัดสินใจเลยว่าต่อไปเนี้ยทุกๆปีโกเฟสเราจะต้องไปเล่นที่ญี่ปุ่นแน่นอนทุกๆปีซึ่งโอซาก้าก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยก็คือ เหมือนเราเคยไปเล่นที่เซนไดมาก่อนเนาะของโอซาก้าก็คือเหมือนเรารู้แล้วว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างอะไรที่เราพลาดหรืออะไรที่เราไม่พร้อมเนี่ยตอนโอซาก้าเราก็เตรียมพร้อมได้มากขึ้นก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้ก็อาจจะมาแชร์ประสบการณ์หรือว่าทริคเล็กน้อยสำหรับโดยเฉพาะคนที่กำลังจะไปโกเฟสครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเนาะว่าแบบเฮ้ยนึกบรรยากาศไม่ออกหรือว่าเขาเล่นกันยังไงคนเยอะแค่ไหนเดี๋ยวจะมาลองเล่าประสบการณ์ให้ฟังกัน การเตรียมตัวดีกว่า การเตรียมตัวเลย ต้องเตรียมอะไรบ้าง เตรียมอะไรบ้าง ถ้าเราจะไปนะเราต้องแบบมีอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมตัวจับมือใหม่แบบเฮ้ยทำอะไรดีอะไรเงี้ย โอเคสำหรับโกเฟสนะครับต้องบอกก่อนว่าอีเวนต์หลักเนี่ยเขาจะจัดอยู่ที่สวนหลายคนอาจจะได้ยินว่าเอ้ยเข้าสวนเนี่ยมันหมายความว่าเขาจะแบ่งเขาจะมีสวนหลักอยู่สวนหนึ่งเนาะซึ่งคนที่มีตั๋วเท่านั้นถึงจะเข้าไปในสวนแล้วเปิดเกมขึ้นมาเจอเสาเจอยิมเจอบอสต่างๆถ้าเกิดว่าคุณไม่มีบัตรเนี่ยคุณเข้าไปในนั้นน่ะคุณจะเจอแบบพื้นที่เปล่าเลย ความว่างเปล่า ความว่างเปล่าจริงๆใช่ ก็เดี๋ยวสำหรับการเตรียมตัวนะครับขอเริ่มที่สิ่งใกล้ตัวก่อนก็คือเตรียมตัวเราเองก่อนผู้เล่นต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะหลักๆเลยมือถือเกมเนาะแล้วก็ power bank power bank อันนี้พลาดไม่ได้ ควรพกร่มด้วยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ส่วนใหญ่ช่วงที่จัดโกเฟสมันเป็นช่วงกลางปีของญี่ปุ่นเนาะมันอาจจะเจอฝนอันนี้ต้องดูพยากรณ์อากาศใกล้ๆวันอีกทีหนึงเนาะแต่ว่าอยากให้ทุกคนเตรียมเสื้อกันฝนไว้เพราะเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราใช้ทั้งสองมือเนาะจะมาถือร่มหนึ่งอันแล้วก็แบบเล่นเกมมือเดียวเนี่ยไม่สะดวกยังไงก็ควรพก ถามนิดนึงเสื้อกันฝนมาเล่นยังไงต้องใส่โทรศัพท์ไปตรงไหน ไม่ก็คุมทั้งตัวแล้วเรา แล้ว ก็ โทรศัพท์ โทรศัพท์ก็ยังไง โทรศัพท์มันกันน้ำอยู่แล้วหรือเปล่า กันน้ำออกกันน้ำเข้า กันน้ำออก คือฝนญี่ปุ่นนะครับมันจะไม่ใช่ฝนหนักเนาะอันนี้ต้องบอกก่อน เป็นละอองใช่ไหม มันจะเหมือนเป็นละอองจริงคนญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆสู้มากเนาะเขาอาจจะชินกับฝนในประเทศเขาเนาะบางทีเขาปล่อยเลยนะเขาไม่ใส่ไม่กางร่มไม่อะไรทั้งนั้นมันสามารถเดินได้เลยโดยที่แบบไม่ได้รู้สึกเปียกขนาดนั้นเหมือนที่ไทยเนาะอีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้เตรียมกันก็คือน้ำและอาหารเนี่ยสำคัญมากเวลาคุณไปเล่นโกเฟสนะครับคุณจะเพลินมากๆเลยตั้งแต่เริ่มเข้าสวนยันจบรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เตรียมอาหารไว้เนี่ยคุณจะไม่ได้กินอะไรเลยนะครับจนจบวัน มากเนาะ ใช่แล้วมันจะหิวมากยังไงก่อนเริ่มงานเนี่ยก็คือควรพกน้ำพกอาหารโดยเฉพาะอาหารที่แบบเป็นพวกข้าวปั้นอะไรอย่างเงี้ยตามเซเว่นหรือว่า แซ ตาม นด์วิชเนาะแบบ คน ข ไท น ย มน้ำตาลก็ได้ ใช่พกไว้แล้วก็แบบพอมีจังหวะแบบตีบอสอยู่แล้วอันเนี้ยหยิบมากินได้เลยง่ายๆหามุมกินอันนี้ก็แนะนำ เพราะว่าไม่งั้นก็ระวังเป็นลมนะตีบอลอยู่เป็นลมขึ้นมาแย่เลย มีอีกทริคนึงที่ไม่ได้ทริคแล้วกันเรียกว่าเป็นคำแนะนำสิ่งที่ทุกคนไปแล้วอาจจะเจอแล้วอาจจะทำให้คุณรู้สึกกดดันหรือเครียดได้นั่นก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตคือจะบอกว่าในโกเฟสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโกเฟสโกวายต่างๆเนี่ยเวลาคนมารวมกันหมู่มากเนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีโอกาสที่จะดาวมากๆก็จะบอกทุกคนว่าอย่าตกใจถ้าเกิดว่าเข้าเกมไปแล้วเฮ้ยไม่โหลดแผนที่ไม่โหลดอะไรเลยอยู่ๆแบบหรือบางคนล็อกอินไม่ได้คือไม่ใช่บางคนหรอกคือจะบอกว่าเป็นประสบการณ์ตรงแล้วกันโกเฟสทั้ง2 ปีไม่ว่าจะเป็นปี24และปี25ที่ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแรกของเราเนี่ยหายไปเลยเพราะว่าแบบเราเข้าเกมไม่ได้ด้วยความที่ว่าสัญญาณมันแย่จริงๆก็วิธีแก้ไขไม่ต้องตกใจนะครับก็พยายามหลีกออกมาจากกลุ่มคนหมู่มากก่อนไปล็อกอินไปอะไรต่างๆข้างนอกให้มันเข้าเกมได้ปกติแล้วพอเราก็ค่อยกลับเข้าเดินเข้ามาในแอเรียอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ายังรู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตมันช้าหรือว่ามันไม่สมูทจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องเลี่ยงการแบบอยู่กับกลุ่มคนหมู่มากละแต่จริงๆการจัดที่โตเกียวเนี่ยคิดว่าไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าปกติแล้วทางเกมเนาะเขาจะมีเสาสัญญาณมาขยายสัญญาณแต่ว่าถ้าคุณไปแบบอีเวนต์อื่นๆเช่นแบบโกวายหรือว่าที่เขาจัดต่างจังหวัดหรืออีเวนต์ย่อยๆอื่นที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเขาจะไม่เอาสัญญาณไปเนาะก็ตัวใครตัวมันถ้าเกิดว่าเจอคนเยอะเนี่ยมันจะดาวจริงๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวมันก็จะกลับมาแล้วของฮารุเนี่ยใช้
อินเทอร์เน็ตแบบไหนอะแบบไปซื้อที่นู่นเลยหรือว่าซื้อเน็ตใหม่ซื้อซิมใหม่ เป็น roaming หรือว่าเป็น easy sim ให้นู่นอะไรเงี้ย ก็ แนะนำให้หน่อย จริงๆต้องบอกว่าเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยแล้วแต่ถนัดของแต่ละคนเลยบางคนก็ซื้อซิมที่โน่นบางคนก็ซื้อซิมจากที่ไทยอย่างของผมเนี่ยจะเป็นซิมทูไฟล์เนาะก็ไม่ต้องเปลี่ยนซิมก็คือเหมือนเป็นการแบบกดเลือกซื้อซิมเดิมนี่แหละแล้วก็เลือกโปรระหว่างที่เราอยู่ญี่ปุ่นก็เลือกเลยว่าใครใช้ค่ายไหนนะครับก็เลือกความเหมาะสมของจำนวนวันที่เราไปแล้วก็เลือกอินเทอร์เน็ตเนาะ อย่างพวกเราไปเคยใช้เป็น แบบปีที่แล้วไปโอซาก้าเราก็เปิดโรมมิ่งไปแล้วใช้ของ AIS เนาะ นี่ก็ใช้ AIS เหมือนกั ใช่ น ไปเปิดโรมมิ่งไปก็ถือว่าโอเคนะ ตอนนั้นเราไปไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แล้วก็ก่อนเริ่มงานจริงเนี่ยเคยมีคนแนะนำว่าเฮ้ยสัญญาณเน็ตอาจจะมีปัญหาให้เรากดรีเซ็ตสัญญาณโดยการเปิดโหมดเครื่องบินก่อน1ครั้งเป็นการรีเซ็ตสัญญาณ1รอบก่อนแต่พอเริ่มปุ๊บมันจะแบบค่อนข้างสมูทขึ้นนี่เป็นอีกทริคนึงที่ลองไปใช้กันดูนะฮะแล้วอย่างกระเป๋ามันเราควรเผื่อไว้เท่าไหร่ดี จากตัวเทรนเนอร์แล้วเข้ามาที่ตัวเกมบ้างหลักๆเลยเนี่ยโดยเฉพาะเกิดคุณมีตัวโปเกพาสเนาะที่มันจะช่วยจับเนี่ยกระเป๋ามอนเนี่ยต่อวันเนาะผมว่าอันนี้จากประสบการณ์แล้วกันเนาะคนที่แบบจับโหดๆอาจจะหนักกว่านั้นเนาะจากประสบการณ์เนี่ยผมเว้นให้มีกระเป๋าสัก 4-500 ช่องต่อวัน ต่อวัน เนาะ ต่อวันคือเราอาจจะกลับไปเคลียร์ก็ได้ถูกไหมไม่ใช่ว่า แล้วแต่ คือต้องกลับไปเคลียร์นะครับเพราะว่า 4-500 ช่องต่อวันเนี่ยคือมันจะเต็มทุกวันแน่นอนเราอาจจะต้องก่อนเริ่มวันใหม่เนี่ยแน่นอนอยู่โรงแรมกับห้องพักไปเราต้องมานั่งเคลียร์กระเป๋าโปเกมอนทุกวันเลยว่าแบบให้มันเหลือประมาณเนี้ย 4-500 อันนี้คืออย่างต่ำเนาะ อย่าง อย่าง ต่ำ ต่ำ เพราะว่าวันหนึ่งเราทั้งจับบอลด้วยแล้วตีบอสอีก ตีบอส คือบอลเราไม่อยากลบเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน ใช่ มี เก็บไว้ก่อน ฉากหลังอีกอะไรอีกใช่ไหม แล้วคือช่วงโกเฟสนะครับความถี่ในการปล่อยโปเกมอนของเขาเนี่ยแบบจับยังไงก็ไม่ทันอันนี้บอกเลย จับยังไงก็ไม่หมดจับให้โลกทั้งแมปก็ไม่ได้เดี๋ยวก็โผล่เวฟใหม่ก็โผล่ขึ้นมาแล้วคือหนักมาก เวลาจำกัดด้วย เวลาจำกัดด้วยอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมไว้นะคือโปเกบอลครับโปเกบอลเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเตรียมไม่ถึงปีก่อนๆนะเตรียมไม่ถึง 1,000 ลูกหมดระหว่างทางอันนี้บอกเลยว่าหมดระหว่างทางแน่นอนในร้านค้าของเกมเนาะมันจะมีโปเกบอลขายด้วยทองเนาะ200 ลูกตอนเล่นใหม่ๆก็คิดว่าใครแม่งจะซื้อ ไม่คิดว่ามันก็หมุนเสาได้ใครมันจะซื้อบอล200 ลูกวะพอคุณเข้าไปในโกเฟสนะครับคุณจะรู้เลยว่าคุณนี่แหละอาจจะต้องเป็นคนหนึ่งที่กดบอล200 ลูกนั้นอาจจะ 2-3 ครั้งด้วย เพราะ ซ้ำ บางทีอ่ะมันหมุนเสาไม่ทัน ใช่มันหมุนเสาไม่ทันจริง ต้องบอกว่าในส่วนเนี่ยมอนอะเยอะมากจริงๆแต่เสาไม่ได้เยอะเท่ากับเหมือนที่เราเล่นในอย่างสยามเนี่ยไม่ได้เสาในงานไม่ได้เยอะเท่าแบบนี้แล้วกลายเป็นบอลหมดไวมากแต่มอนเนี่ยเหลือเยอะเลยจับไม่ทัน ใช่เพราะว่าเสาหนึ่งอ่ะมัน5 นาทีถึงจะหมด กว่าจะปั่นได้ครั้ง ครับ แล้วเสาไม่ได้เยอะเท่าอย่างที่เราจะคิดว่าน่าจะมีเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็ควรเตรียมบอลโดยเฉพาะบอลแดงนะครับเพราะส่วนใหญ่โปเกพันมันจับด้วยบอลแดงเนาะเป็นหลักถ้ามันออโต้ก็เตรียมไว้ใกล้ๆ1,000 หรือพันเกินได้ก็ดีครับส่วนเวลาเราโยนเองเนี่ยเราอาจจะใช้บอลอื่นเนาะบอลแดงปล่อยให้โกพันจับไปทริคอีกอันนึงก็มันอาจจะต้องมีการสลับโหมดในโกพัสเนาะคือด้วยความที่ว่ามันหมุนบอลไม่ทันจริงๆเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องปิดโหมดให้มันจับอัตโนมัติเนาะปล่อยให้มันหมุนเสาอย่างเดียวแล้วเราตัวเราเนี่ยกลับมาจับเองบ้างอันเนี้ยก็อาจจะต้องมีการสลับอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันจับอัตโนมัติอย่างเดียวครับมันจะไม่หมุนเสาเลยครับเพราะว่ามอนมันเยอะมากพัดมันจะจับโปเกมอนก่อนเนาะพอโปเกมอนมันมีไปเรื่อยๆเนี่ยมันแทบจะไม่ไปหมุนบอลให้เราเลยครับ มันจะไม่หมุนเสาเลย เพราะฉะนั้นเรื่องบอลค่อนข้างสำคัญ สำคัญรู้ตัวอีกที คือบ ลจะหมด ถ้าข้างนอก แล้ว ไม่เป็นไรอาจจะแบบว่ามีบาลานซ์เรื่องของเสากับมอน แต่พอในงานในส่วนมีอีเวนต์เนี่ยไอ้เนี่ยมอนเยอะจริงๆแล้วเสามันไม่ได้เยอะเท่าแล้วแบบบอลรอไม่เพียงพอจริงๆทั้งแบบกี่ชั่วโมงนะ ประมาณ4 ชั่วโมงครับที่อยู่ในสวนแล้วหมด ยังไม่พอต้องเตรียมแบบ ใช่ 1,000-2,000ยังไม่พอถูกไหมต้องอย่างกับคิดละ2,000แล้วกันหาการเตรียมตัวไป ก็พันบวกแล้วกันให้ดีให้เสร็จลักษณะการเล่นในสวนเป็นยังไงปกติเวลาเข้าสวนนะครับผู้เล่นที่มีตั๋วเนี่ยจะได้เควสที่เป็นสเปเชียลมาซึ่งมันก็จะได้โปเกมอนพิเศษเนาะในของโกเฟสปีนั้นๆเนาะซึ่งเควสต่างๆอ่ะมันจะล้อกับพื้นที่ที่อยู่ในสวนเลยยกตัวอย่างเช่นสวนเนี่ยปกติสวนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นประมาณ4โซนเนาะซึ่งของโกเฟสปีนี้ก็เห็นแวบๆมีแผนที่ออกมาละก็มีการแบ่งโซนเป็นประมาณ4โซนเช่นเดียวกัน4โซนนี้มันคือยังไงคือโปเกมอนที่เกิดแต่ละโซนเนี่ยซึ่งตอนนี้เขายังประกาศมาไม่หมดนี่แอบคิดว่าเดี๋ยวคงอีกสักพักหนึ่งน่าจะมีรายชื่อโปเกมอนออกมาว่าแต่ละโซนมีโปเกมอนตัวไหนเกิดบ้างเนาะแต่ละโซนเนี่ยโปเกมอนที่เกิดโซนไหนเนี่ยมันจะอยู่ในโซนนั้นโดยเฉพาะเลยถามว่าไอโซนพวกนี้เวลาเป็น global เวลาเป็นรอบของทั่วโลกครับมันจะต่างไงถ้าทุกคนจำได้เนี่ยตอนรอบ global เนี่ยเขาจะมีช่วงเวลาตั้งแต่ 10 โมงถึงเที่ยงเนาะ1 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น1โซน
พอชั่วโมงที่ 2 ก็จะเป็นโซนที่ 2 แล้วก็จะหมุนอย่างเงี้ยได้โซนละ2 รอบต่อวัน อันนี้คือรอบ global เนาะแต่ว่าตอน Go Fest ในสวนนะครับไอ้พวกโซนต่างๆนี่แหละมันจะเป็นโซนจริงในพื้นที่สวนเลยเขาจะตัดเลยว่าโซนนี้อยู่มุมนี้โซนนี้อยู่มุมนี้ข้อดีคือคุณสามารถตั้งเป้าได้เลยว่าคุณอยากจับโปเกมอนตัวไหนในโซนนั้นสมมติว่าเรารู้แล้วว่าตัวใช้นี่ที่เราอยากได้มันอยู่โซนนี้เป็นหลักพอเราทำภารกิจต่างๆแล้วเราสามารถมุ่งไปที่โซนต่างๆเพื่อสิงอยู่ในโซนนั้นแล้วก็หาแต่ตัวที่เราต้องการได้เลยแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่าเขาจะมีเควสให้เนาะเควสต่างๆนี่แหละมันจะลิงก์กับโซนเมื่อกี้ที่บอกคือคุณจะถูกบังคับให้เดินไปทุกโซนแน่นอน ใช่ เพราะว่ามันจะมีการบอกเช่นว่าคุณต้องหมุนเสาในโซนนี้ให้ครบ6 ต้นหรือ10 ต้นสมมติต้องจับโปเกมอนในโซนนี้ตามเงื่อนไข ต้องจับประเภทนี้ ใช่ซึ่งถ้าเราไม่วางแผนให้ดีเนี่ยมันจะเสียเวลามากเพราะเราต้องเดินไปเดินมาดูเควสหรือว่าถ้ามีเพื่อนที่เข้าสวนวันก่อนหน้านี้ลองดูว่ามีเควสอะไรทำที่โซนไหนบ้างแล้วลองวางรูทติ้งการเดินดูมันทำให้บางทีเราสามารถเดินได้แบบทีเดียวจบรอบโดยที่ไม่ต้องวนไปวนมาสามารถไปโซนที่1 2 3 4แล้วก็จบปิดหน้าเควสได้เลยตอนไปถึงโซนสุดท้ายพอเวลาเหลือเราก็อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะไปนั่งตีบอสตรงจุดที่เสาเยอะหรือเราจะไปโซนไหนที่เราอยากจะจับชายนี่ตัวนั้นอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่ปกติก็จะเล่นกันประมาณนี้นะครับ นี่เราก็รู้วิธีเตรียมตัวแล้วนะว่าการไปเล่นโกเฟสที่ต่างประเทศเนี่ยมันต้องเตรียมตัวไงบ้างแล้วเราจะพบเจออะไรบ้างนะครับในแต่ละประเทศนะครับแล้วปีนี้เนี่ยเราจะไปตัวเดียวกันมันมีอะไรพิเศษบ้าง ใช่ พิเศษเหรอ นี่ไง เนี่ยสปอยขนาดนี้ มันถึงยังไง เสื้อพิเศษ เสื้อ ไม่ใช่ มันคือมิวทู อ่า เป็นไฮไลท์ของอีเวนต์นี้เลย ใช่แล้วแต่ ซึ่ง Mewtwo ซึ่งมันทำไมมันถึงเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเป็น เพราะว่า ปล่อยมาครั้งแรกด้วย เป็นตัวที่เปิดมาใหม่ เฮ้ยมิวทูปล่อยมานานแล้วนะ อ้าว มันเป็น Shadow ก็มีด้วยเหรอ ร่างใหม่ไง ร่างเม ร่าง กา ร่างอะไรตัว เม อี กา เมกา เอ็กกับ Y X กับ Y มาสองร่างเลย ใช่ ซึ่งก็ตัวนี้เนี่ยเมกาเนี่ยพิเศษของมันก็คือมันจะปล่อยมาแค่ช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของอีเวนต์ ของในสวน ของในสวนนะ ของในสวน เช่นบ่าย2ถึง10 โมงถึงเช่น10 โมงถึงบ่าย2ก็ปล่อยตอน เที่ยงบ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่ง ใช่ บ่ายสอง ครึ่งชั่วโมงสุดท้าย แล้วเขาปล่อยมายังไงอ่ะก็คือเป็นยิมพิเศษเนาะผมว่าน่าจะเป็นยิมพิเศ เป็ ษ น แหละ พิเศษ แล้วก็เป็นมิวทูเมกามิวทู อ่า และสามารถเข้าไปตีได้ถึง 1,000 1,000 คน คน โอ้ เยอะ แสดงว่าม าก มันโหดมากเลย ใช่ อะ ต้องลุมกันข ต้ นา อ ด ง นั้ โห น ด เลย มากเลย สังเกตว่าตอนที่เราเกมเปิดตัวใหม่ๆแรก อ่า ๆมันมีแบบ เทรนเนอร์ มีภาพว่าเทรนเนอร์ไป อ๋อ ลุม ใช่ใช่ ลุ ย ม ก แบบ สับ สู้ ขึ้น กัน มาบางอย่าง ใช่ นะครับ เพื่อไปลุมตีมิว ซึ่งในอีเวนต์เนี่ยถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะ อ่ามั มันจะมีระบบใหม่เข้ามา ซึ่งคือต้องชูมือถือขึ้นยกเร็ว แล้วต้องมี AR ด้วยนะ ใช่AR ที่เราไม่เข้าใจใช่ ต้องเป็น ยก AR ชูมือถือขึ้น อ่า ซึ่งจะเป็นวิธีการที่จะเหมือนกับอะไรนะ ปล่อยท่าชาร์จ ใช่ โดยการชูมือถื ระ อ บบ ขึ้น ใหม่ ใช่ ซึ่งอันเนี้ยก็เดี๋ยวต้องรอ ดู ดู ห อี น้าก งาน ทีนึงว่ามันจะเป็นยังไง ใช่รอดู ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นแบบที่ถูกปล่อยมีข่าวออกมาล่าสุด ใช่ บรรยากาศมันต้องเหมือนแบบรวมพลัง ใช่ พลัง สู้ พลัง ลองชูมือถือที่พร้อมกันเฮ้ยปล่อยพลัง ดักกันบอลเหรอ ปล่อยใช่แบบกันบอลซึ่งถ้าเกิดว่ามาในแบบอยู่ตามถนนทั่วไปก็คงแปลกๆเนาะแต่ว่าในอีเวนต์ในสวนเนี่ยน่าจะสนุกนะแบบทุกคน ใช่ ชู เพ มื ราะ อ ว่าทุ ถื ก อ คน ปล่อย จะ พลัง เล่นเกม ปล่อย สิ่งแปลกใหม่ นั่นก็แสดงว่ามิวทูเป็นเพลงหลักของงานนี้ ใช่ แล้วมีบอสอื่นน่าสนใจกันไหมครับ นอกจากเมกามิวทูก็มีมิวทูนี่แหละเป็นมิวทูปกติเลย อ่า แล้วก็จะมีของที่โตเกียวนะจะมีซุยคุณกับฟีเซอร์ ซึ่งแต่ละประเทศมี3ประเทศมันจะไม่เหมือนกันนะ แบ่งเป็น อี ที ก ม 2 ประเทศ 4 ที ฟิ ม วกับฟิเซอร์ ทีม เป็นชาโด เป็นชาร์ด ชาโด ด้วย ใช่ เพราะว่าที่โตเกียวเนี่ยเขาจัดเมืองแบบว่าชื่อว่า Waterfront City อ่ะ ก็จะเป็นแบบธีมแบบน้ำอะไรอย่างเงี้ย อ่า เป็นซุยคุณเป็นฟีเซอร์อะไรอย่างงี้ นี่แบบนี้ก็ต้องมีแบ็กกราวด์ใช่ไหม มีแบ็กกราว อ่า สวย แบ็คกราวด์ ด้วย ด้วย นะถือว่าปีนี้สวยเลยนะโอเดบะใช่ไหม ใช่ เป็นสะพานใช่ไหม เป็นสะพานลุงเรนโบว์บริดจ์ของที่โอเดบานะครับก็สวยมาก สวยจริงๆวันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะแบ็กกราวปีนี้ ใช่ แล้วนอกจากนี้บอสก็ยังมีการ์ดอนไคโอ Kyoka ก้าที่เป็นชาโด กลับมาให้อีกแล้ว ชาโดก่อน อ๋อเป็นชาโดด้ เป็ วน ย ชาโดด้วย แล้วก็มีไฮมอล อ่า ร่าง ไฮ ไฮ ม ม อ อ ล ล ใช่ ไคโอก้า ไคโอ กับ ก้ากับ กา การ์ดอนด้วย อ่า ก็ฉากหลังก็ต้องตามมา ใช่ ทีนี้นอกจากนี้มีมอนพิเศษอะไรมอนพิเศษอะไรแบบตัวพิเศษ อีตัวเหลืองๆใช่ไหม ใช่ที่มันเป็นสาย ชื่ออะไรนะ นั่นแหละสิ เซราโอล่า อันนี้เป็นมอนมายาม ายา แต่ว่าทีนี้จะได้เฉพาะคนที่ซื้อตั๋ว อ่า ก่อน สวรรค์ ถ้าเป็นคนที่เสือ ซื้อ ก่อน ตั๋วเข้าสวน อ่า ใช่ จะเป็นเควสพิเศษมาให้ทำซึ่งปีที่แล้วมันเป็นวอลคาเนียแต่ปีนี้ก็เป็นเซราโอล่า
แล้วก็นอกจากนี้จะมีคอสตูมเนาะเป็นอะไรปิกา เป็น จู ไรเอ่ย ปิกาจูใส่หมวก ใส่หมวก ของญี่ปุ่นก็จะเป็นปิกาจูใส่หมวก หมวก ที่เป็นทีมสีฟ้าเป็นมิสติกทีมเป็นฟรีเซอร์นะส่วนอีก2ประเทศก็จะเป็นแบบใส่หมวกไฟเออร์กับใส่หมวก ทันเด ทั อน ร์ เดอร์ เดอร์อ่ะ แล้วก็มีเคียตาปีนอน น้อง นอนใส่หมวกที่อันนี้น่ารัก น่ารักอยู่ เอาไว้สะสมบางเดียวก็ตามหาชายนี่ มี เอา กัน จะเปลี่ยนร่างได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้ว เนาะ ก็มีเชนี่ที่เพิ่งปล่อยด้วยเหมือนกัน ใช่ มีกระทิง เคนทาลอสเคนทาลอสเนี่ยของญี่ปุ่นก็จะเป็นน้ำธาตุน้ำเป็นฟอร์มเขาเรียกฟอร์มอะไรนะ มันเป็นฟอร์มของภูมิภาคพาวเดียครั เอา บ เดียเป็นร่างน้ำ เกทรอที่เรารู้จักเนี่ยมันจะตัวสีน้ำตาลเนาะแต่ว่า ใช่ อันเนี้ยของพาวเดียมันจะตัวสีดำแล้วมันมีทั้งหมด2ฟอร์มแล้วก็คือธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุ normal ปกติด้วยมีสามฟอร์มใช่ แล้วก็มีเชนอีกตัวหนึ่งตัวอะไรนะที่มันเป็นบินได้น่ะ บินได้นะตัวไหน สีส้มๆน่ะ ไป ที่มันเหมือนเครื่องซักผ้าน่ะ อ๋อโลด้วยเหรอ โลตอมเป็นใบเกม โลตอมฟอร์มเครื่องซักผ้าอันนี้จะเป็นชายนี่ที่ปล่อยครั้งแรก ครั้งแรกด้วยใช่จริงๆมันปล่อยมาหลายฟอร์มแล้วแต่เชนนี่ไม่เคยออกเลยอันนี้ ปล่อย ครั้ มาง ห แร ลาก ย เลย ฟอร์ม มีหลายฟอร์มแล้วมีอะไรนะ เครื่อง ปล่ ซั อก ย ผ้า มาแล้ว ตู้เย็น มันจะมีตู้เย็น ใช่มีมาครบเลย มีหลายฟอร์ม ต่อไป อะไรบ้าง ต่อไปคงมี iPad มีอะไรตามมาที่ อ่า แต่พิเศษอย่างว่าตอนนี้เรื่องของอันโนนเนี่ย อันโน หลายๆคนอาจจะยังไม่คร อั บ นนี้ กัน พิเศษมาก แต่ว่า รอบนี้ทำไม นี่เป็น รอบนี้ ปล่อยทุกตัว อันนี้แหละตามล่ากันอีกแล้ว ชายนี่ และมีใช้นี่ นี่ ทุ ด้ ก วย ตัว โอ้อันนี้แบบ คนที่ยังไม่มีตัวไหนนะ ตามเก็บได้เล ต้ ย องเก็บซึ่งปกติแล้วมันจะปล่อยตอนไหนอ่ะ ปกติแล้วอโนนเขาจะปล่อยตามอีเวนต์ของที่ต่างประเทศนะครับ โดยเขาจะใช้ตัวอักษรเนี่ยยกตัวอย่างเช่นสมมตินะไปจัดที่โยโกฮาม่าอย่างเงี้ยเขาจะใช้ตัว Y อะไรนะ Y O M A ตามชื่อเลย ไปจัดที่เมืองไหนเขาก็จะเอาอโนนที่สะกดตามชื่อเมืองนั้นไปปล่อย แต่ของโกเฟส10 ปีครั้งเนี้ยพิเศษคือปล่อยหมดเลย ใครที่กำลังตามล่าอโนนให้ครบรวมถึงใช้นี่ด้วย เป็นโอกาสละที่เราจะเก็บให้ครบเอง ใช่แล้วเพราะครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ครบ 10 ปีของโปเกมอนโกด้วย ใช่ ก็เลยเป็นแบบอีเวนต์พิเศษทั้งหมดเลย ใช่ แล้วก็ครบ 30 ปีโปเกมอนด้วยนะ ใช่ ก็ไม่รู้ว่าจะจัดยิ่งใหญ่แค่ไหน จริงๆเนอกเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการซื้อตั๋วไปแล้ว อ่ะ จริงๆมันมีอย่างอื่นที่แอดออนได้อีกนะนอกจากเรื่องของบัตรตีบอสหรือว่าตะไคร่ วิก่อนไปกัน เรื่ แน่นอน เสื้อ เอาเสื้อ ขอ ใช่ เพิ่มตัวหนึ่งได้ไหม เราลืมตัวพิเศษไปหรือเปล่า เราจะได้เจอโปเกมอนจากฮาวาย1ตัว อ๋อ ซึ่งปกติเราจะไม่เจอเลย ใช่ ถ้าเราไม่ไปเที่ยวฮาวาย นั่นก็คือ น้องซุมบ้า ไม่ใช่ไม่ต้องไปเอาก่อนเนาะ นี่นกเล่นชาเกาะใช่ไหม ไม่ใช่ ลืม นก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ ด ใช่ อกไม้ เป็นเหมือนช่อดอกไม้ ช่อดอกไม้ กลมๆ ใช่ มีดอก คน ไม้ ไทยอาจจะเรียกว่าพวงมาลัยเนาะ พวงมาลัย อาจจะเป็นพวงมาลั ค ย นไทยเรียกพวงมาลัยแต่ว่าจริงๆมันเหมือนกับว่าเป็นหมวกดอกไม้ใช่ป่ะ อ่า ใช่มันเป็นหมวกดอกไม้ ชื่อ ข นะ อง คิว ฮาวาย วาป่ะรู้สึกชื่อคิววา อ่า คอมฟี่ภาษา ภาษาอังกฤษ ชื่อ coffee ครับ ก็ ก็เป็นพิเศษที่ปกติต้องไปที่ฮาวายเนาะ ใช่ รอบนี้ใครที่ได้ไปที่โกเฟนก็จะได้จับแน่นอน แต่ไม่มีใช้ แต่ยังไม่ปล่อยใช้นี่เดี๋ยวเราเข้าแอดออนต่อก ลับมาเลยแอป นอกจากเมื่อกี้ที่เราพูดเรื่องแอดออนการซื้อมีที่ฟักไข่กับตีบอสแล้ว ใช่ มันจะมีพิเศษเรื่องของเสื้อ เสื้อด้วยนะครับ มีเสื้อมี มีกระเป๋า กระเป๋าอันนี้ขึ้นกับกำลังซับแต่ละคนนะครับว่าแบบ ใช่ อยากซื้อไหมแต่มันก็เป็น limited edition ลิมิเต็ดซึ่งซื้อได้เฉพาะที่สวน ที่ ใช่ นั้น ส่วน ด้วย แล้วรอบนี้มีเสื้อลายใหม่ด้วยออกมา จริงๆสวยนะเสื้อยืดอ่ะ เสื้อลายมิวทูแล้วก็มีพิกาจูด้วยนี่ มีกระจูแล้วก็มีฮูดเนาะเป็นแบบฮูด ใช่แล้วแต่คนจะเลือก แต่ เล ว่าย ราคาถือว่าก็ ราคาก็ ใช่ แรง ก็แรง อย่างพูดเหมือนมีบางคนว่ามันค่อนข้างหนามากแล้วผ้าก็ อันนี้ขึ้นกับความชอบแต่ละคนแหละ ใช่เพราะว่าอาจจะไม่เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา บ้านเรา ร้อน ซื้อมาอาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึก เก็บไว้ก็ได้ เพราะว่ามันถือว่าเป็นเหมือนสินค้าครบรอบ 10 ปีเนาะ ใช่ ซึ่งจะผลิตครั้งเดียวแล้วก็เป็นลิมิเต็ดอีดิ ใช่ ชั่นใครพลาดก็คือพลาด พลาดเลย อนาคตอาจจะขึ้นราคานะ อ่า อาจจะแพงเก็บไว้เหมือนกับเป็นทองเนาะเหมือนซื้อทองเก็บไว้ กลัวผ้ามันจะกลัวผ้าจะเปื่อยก่อน ขึ้นปุ๋ย เดี๋ยวปวกกินก่อน ใช่ ซึ่งวันนี้รอบของปีนี้เนี่ยเราเข้าสวนกันวันที่ 29 ซึ่งเป็นวันศุกร์ 29เช้าวันศุก มัน ร์ เป็นวันแรกด้วยเนาะที่เป็นสวน ถือว่าเราเป็นแบบว่าประเดิมเนาะ ประเดิมเลย กระต่าย เป็นหนูทดลอง เป็นหนูทดลองให้ทุกคน จะเจอบั๊กเจออะไรไหมเพื่อนปีที่แล้วไข่10 โลไม่ออก ใช่ รอบนี้ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรแบบมาเป็นบั๊กที่แบบทำให้เสียดาย ซึ่งเราไปอ่ะเราก็เหมือนกับว่าไปลุ้นเอาหน้างานหมดเลยอ่ะ เราจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยว่าเราต้องทำอะไรก่อนหลัง ใช่ หรือเทคนิคอะไรยังไง เราเหมือนเป็นหนูทดลองจริงเลยนะรอบ ใช่ นี้ ใช่แต่จริงๆอย่างที่บอกว่าเราตั้งใจไปเล่นด้วย แล้วก็ไปเที่ยวด้วยก็เลยอาจจะแบบไม่ได้คาดหวังเต็มร้อยว่าแบบ ใช่ ฉันต้องอนุนี่ ต้ นะ องเล่นทุกวัน จริงๆรอบเนี้ยเลยก็ไปถ่ายแบบแนว ใช่ วีล็อกด้วยใช่ไหม ใช่ จะ ค ได้ รับ เห็นว่า ได้ เอ๊ะ บรรยากาศ บรรยากาศตั้งแต่เดินทางบ้านพักหรือกิจกรรมต่างเรามีอะไรบ้าง อ่า ได้ไปดูกันแน่ๆ และนอกจากนี้ อันนี้คือเป็นข่าวที่เพิ่งปล่อยมา เมื่อไม่กี่วันก่อน อืม มันจะมี Go Stamp Rally อ่า ก็คือสแตมป์
เขาเรียกว่าเหมือนสแตมป์เมือง สแตมป์เมืองคล้ายๆกับซาฟารีที่เรา จัดบ้านเรา ที่เรา ใช่ไหม จัดที่กรุงเทพล่าสุด ใช่ เราก็ต้องอันนี้เราก็มีแผนว่าเราจะไปตามล่าเหมือนกันนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่า จะไหวทุกเมืองไหมให้กว้าง มัน แค่ไหน มัน ระยะทาง ไกล ไกลกันแค่ไหน เดินไกลไหมนั่งรถไฟฟ้าไกลไหมอะไร ไม่ เงี้ย ต้องรอดู เดี๋ยวเราไปลองเราดูในคลิปกัน หาโอกาสไปอยู่เหมือนกัน ใช่ ต้องไปแน่ครับต้องบอกเลยว่าต้องไปแน่นอ มัน น ต้องเดี๋ยวตอนนี้มันก็จะมีฝาท่อเราก็มีแผนว่าจะไปตามล่าฝาท่อด้วย เราว่าจะไปโยโกฮาม่าเนาะมาตามติดตามไป ว่าจะได้ แล้วมารอดูกันว่าเลจะกรีดใช้นี่ฉากหลังหรือเปล่านะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ว่ารอบนี้เราไปทำเพื่ออะไร เพื่อไปหามิวทูชานี่ฉลากกันใช่ไหม มันก็ไปแช่ออนเซ็น เอาอีกแล้วกลับมาเรื่องเดิม เราต้องไปตามหามิว มิว ทู ทู ใช้ ชานี่ดิฉากหลัง ต้องได้ใช้นี่มิวทูฉากหลั ใช้ ง นี่มิวทูฉาก ฉาก ห ห ลั ลั ง ง ร้อยด้วยก็ดี ร้อยด้วยก็ดี ถ้าร้อยไม่ได้ยัดฝาได้ครับขอได้มาก่อน ใช่ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังลุ้นอยู่ว่า จะมี เราติดลัคกี้กัน เดี๋ยวทำลักกี้กันไว้ก่อน นี่ไง แล้วเราก็ เก็บเอาไว้ เผื่อต้องไปเตะกันที่นู่น ไปเทรนเอามิวทูฉากหลัง หลัง ใช้ ใช้ นี่ ใช่ เทรนกัน เพราะความยากคือเราได้ตัวเดียวไม่ได้นะครับ เพราะมิวทูเรามีทั้ง X และ Y เราต้องหา2 ตัว ใช่ โหดมากปฏิหารตัวเดียวก็ ใช่ เหนื่อย เหนื่อยแล้ว กว่าจะได้ตัวดี เดี๋ยวไว้เราไปเจอกันที่ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราดูชมกัน ก็ต้องขอบคุณพี่ฮารุด้วยแล้วกันนะ ขอบคุณ ที่ ฮารุ เข้า นะ มา ครับ วันนี้ ๆยินดีครับ ครับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยกันนะครับไปก่อนนะครับ เจอกัน บ๊าย ที่ญี่ บา ปุ่น ย ครับ บ๊ายบาย Bye.